สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเบนเดอร์วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับติวการทำแอนิเมชันกับตัวฟอนต์นะวะหรือว่าตัวหนังสือนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นการที่ตัวเส้นเคิร์ฟของฟอนต์นะครับมันวิ่งไปให้กลายเป็นตัวหนังสือนะครับซึ่งเรามีวิธีการทำยังไงเราไปชมกันเลยครับตอนแรกก็เปิดหน้าต่างขึ้นมานิวครับนั้นเราก็จะเปลี่ยนจากคิ้วเป็นตัวฟอนต์นะครับคือ string to curve นะ string to curve เราก็จะพิมพ์ข้อความเข้าไปตรงช่อง string นี่นะครับเอา ABC แล้วกันนะโอเคหลังจากที่เราได้นะทีนี้เราก็จะให้ตัวเส้นเคิร์ฟมันวิ่งนะครับจากจุดเริ่มต้นไปสู่จุดปลายนะครับแต่ตอนนี้จะเห็นว่าตัวเคิร์ฟของเรามันบรรจบกันทุกเส้นนะครับดังนั้นเราก็จะจับแยกเส้นเคิร์ฟมันออกนะด้วยการใช้โน้ต set spline วันนี้นะโอเคก็จะเห็นว่าตัวเส้นเคิร์ฟมันแยกกันเรียบร้อยนะทีนี้เราก็จะมาทำตัวแอนิเมตให้มันแล้วก็ใช้ตัวโหนดทิมนะทิมเคิร์ฟแล้วเราลงหลักตัว n นี่ว่าตัวเส้นเคิร์ฟมันเริ่มจากจุดแรกนะครับไปสุดตรงปลายโอเคเราก็จะใช้หลักการนี้ในการทำนะแต่ตอนนี้เส้นเคิร์ฟเรามันเป็นเหลี่ยมตรงมุมนะเราไม่ต้องการเดี๋ยวเราจะมาทำตัวโปรไฟล์ก่อนนะครับใส่โปรไฟล์ให้กับเส้นเคิร์ฟเปลี่ยนเป็นเคิร์ฟ2 เมตรนะฮะฉะนั้นเราจะใช้ตัวเคิร์ฟตัวนี้นะครับเคิร์ฟผมออกเสียงคอร์ดดิเรเทอรัลนะออกเสียงค่อนข้างยากโอเคเราก็จะลดขนาดมันลง1.05ยังใหญ่อยู่อาจจะเป็น
008โอเคใช้ได้นะแต่จะเห็นว่าตรงมุมนี้นะครับผมต้องการให้มันโค้งๆกว่านี้ดังนั้นผมใช้โหนด Fillet Curve นะครับเพื่อทำให้มันโค้งติ๊กตรง Limit Radius โอเคแล้วก็ติ๊ก Query นะครับเราจะกำหนดจำนวนตรงที่มันโค้งๆนี้ไปประมาณกี่จุดนะฮะคือทำเบเวลมันผมจะเอาประมาณ8แล้วกันส่วนอันนี้เรเดียสมันให้มันเล็กลงโอเคโค้งแล้วแต่เห็นว่าตัวอื่นมันโค้งแบบผิดลักษณะซึ่งเป็นเพราะว่าตัวเส้นตัดนะฮะแต่ละเส้นมันไม่เท่ากันดังนั้นเราจะใช้โหนด Resample Curve เอาให้มันเยอะๆ100โอเคใช้ได้นะแต่ตอนนี้เส้นเคิร์ฟเรามันค่อนข้างจะสมูทผมต้องการให้มันเป็นเหลี่ยมดังนั้นผมก็จะใช้ Texture Smooth นะฮะจากนั้นก็ติ๊ก Texture Smooth ออกเราก็จะได้เหลี่ยมเส้นที่เป็นเหลี่ยมนะโอเคใช้ได้ทีนี้เราลองแจ๋วครับทีนี้เราก็จะมาทำตัวแอนิเมชันก็ใช้ Scene Time SCT เราลองกด Space Bar ดูแต่เห็นว่ามันค่อนข้างเร็วนะงั้นเราก็เอาตัว Matte Node นะครับมาควบคุมMultiply ใส่ไปสัก1ครับจะเร็วไป11.3แต่ตัวนี้มันแอนิเมชันจนสุดเส้นแล้วมันก็อยู่กับที่นะครับเราไม่ต้องการแบบนี้เราต้องการให้มันแอนิเมชันไปเรื่อยๆดังนั้นผมก็จะใช้ฟังก์ชัน fraction นะมันก็จะแอนิเมตได้ไปเรื่อย
ทีนี้เราจะเอาตัวลูกกลมๆนะครับมาใส่ในตรงส่วนปลายกับส่วนต้นของเส้นเคิร์ฟนะครับดังนั้นเราต้องสร้างตัว instant ขึ้นมาครับโนด instant นะครับ instant on point โอเคจากนั้นเราก็จอยตัวเส้นเคิร์ฟนะครับใช้โนดจอยเจจากนั้นเราก็จะใช้ตัวไอโคสเปียร์แล้วกันนะครับในการทำก้อนกลมๆโคสเปียร์ใหญ่กันไปเราก็ลดลง0.03ลดลงกว่านี้เอา0.02แล้วกันโอเคทีนี้เราต้องการให้มันอยู่ตรงส่วนต้นกับส่วนปลายนะของเส้นเคิร์ฟดังนั้นเราก็จะใช้ตัวend point selection นะโอเคไปไหนแล้วลองเพิ่ม0.03ตัวไอโคสเปียร์เรามันว่าตัวถ้าว่าเล็กก็ไม่ใช่แต่มันหายไปไหนตรงพอยต์เราอาจจะเอาเริ่มจากทิมเคิร์ฟโอเคทีนี้ก็ลด0.3ใช้ได้สเปซบาร์โอเคก็อาจจะเร็วไป1.1
พียงแค่นี้ก็ได้แล้วครับในการทำแอนิเมชันตัวฟอนต์นะครับโอเคเราก็จะมาทำ Material กันนะSet Material ทำตรงนี้เป็นสีของเส้นเคิร์ฟนะ Material ของเคิร์ฟแล้วก็กำหนดง่ายๆแล้วกันอาจจะทำให้มันเหมือนเป็นเหล็กแล้วกันนะเราจะปรับดิ้งสีส้มลองดูนะครับภาพนี้สีขาวเลยโอเคอยู่ใช่ได้เราอาจจะต้องใช้ใส่ซับลองใส่ซับเซอร์เฟซดูนะโอเคอยู่2แต่มันจะไม่เป็นเหลี่ยมเราต้องการเหลี่ยมไม่ช้าด้วยกันประมาณนี้นะผมชอบประมาณนี้จากนั้นก็ทำmaterial ของลูกกลมๆนะเราอาจจะเอาเหมือนเดิมเปลี่ยนสีแล้วกันประมาณนี้ได้โอเคนะครับทำแอนิเมชั่นแบบสนุกๆนะครับ
อาจจะใช้แผ่นโอเคแสงมันเราจะเอาอะไรมาลองตรงนี้ไฟเราอยู่ไหนอ๋อแสงเยอะไป300โอเคอยู่นะครับเงาโอเคหรือไม่เราก็อาจจะตัวแบตเตอรี่ของที่เป็นก้อนกลมเราอาจจะเอาให้มันสุ่ม Object Info มันแรนดอมก็แรมประมาณนี้ได้โอเคเราอยากได้วันไหนเราก็ทำเอานะครับแต่เราต้องการสีขาวเยอะหน่อยใช้ได้ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำแอนิเมชันฟอนต์ตัวหนังสือนะครับง่ายๆนะครับด้วยโน้ต Geometry Node ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ